พี่ก็เหมือนเฟดชีวิตไง จากในเมืองก็ค่อยๆถอยมาเนี่ยเราชานเมืองก่อน ก่อนถ้าเกิดมันยังมีความเจริญวุ่นวายเข้ามาแบบเราก็ค่อยๆถอยไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่ค่อยชอบความวุ่นวายไม่ชอบความแออัดมากเพราะมีความรู้สึกมันไม่รู้จะไปแย่งกันไปทำไมมากมายอะไรเงี้ยพี่อ่านเจอในเน็ตไงมันมีคำขวัญอยู่อันหนึ่งว่าออกกำลังกายคือออกกำลังกายแต่ทำสวนแม่งคือการออกกำลังกายแต่คุณได้มะเขือเทศพี่ก็เลยคิดว่าอันนี้มันเป็นวิธีทางที่แบบว่าโอเคอะไรเงี้ยก็เลยแบบก็มาทำอะไรแบบนี้ทดลองดูง่ายๆก่อนในไลฟ์สไตล์แต่ละวันเนี่ยหลักๆพี่สุขเนี่ยเขาก็จะเน้นทำงานสวนคือบ้านนี้มันเป็นกึ่งบ้านตากอากาศที่ใช้เวลาเสาร์อาทิตย์อยู่นะครับพี่สุขเนี่ยเขาต้องการสเปซในการที่จะทำโรงนาที่จะมีเก็บพวกเครื่องไม้เครื่องมือในการทำสวนนู่นนั่นนี่เขาก็เลยต้องมีสเปซของเขาเองส่วนพี่เองเนี่ยเสาร์อาทิตย์เราก็อยากพักผ่อนเนาะแล้วก็กิจกรรมหลักก็เน้นจิบกาแฟอ่านหนังสืออะไรเงี้ยไปเรื่อยเราก็ตั้งใจคุยกันว่าคอนเซ็ปต์ของเราเนี่ยคงจะอยากจะทำเป็น tiny house ซึ่ง tiny house เนี่ยก็คือเหมือนก็แปลว่าบ้านเล็กบ้านน้อยนะทีนี้มันจะ tiny แค่ไหนเราก็ต้องดูเรื่องฟังก์ชันการใช้สอยข้างในว่าเราอยู่กันแค่2คนเนี่ยเราควรจะสเปซมากน้อยแค่ไหนจริงๆเราอยากจะใกล้ชิดธรรมชาติในบ้านไม่ต้องใหญ่มากเรามีเด็กกว้างๆถึงบ้านมันจะเป็น tiny แต่ว่าด้วยความที่มีเด็กยื่นออกไปทั้งซ้ายขวามันก็เลยทุกอย่างมันก็เลยเปิด open โปร่งโล่งสบายโจทย์ก็คือเรามีบ่อแล้วก็อยากมีที่นั่งห้อยขาตามสไตล์มันก็เป็นความฝันน่ารักก็เลยมีที่มาว่าจุดเนี้ยต้องเป็นเด็กพอเรามีจุดเนี้ยเป็นเด็กปุ๊บมันก็ขยับมางั้นตรงนี้ต้องเป็น living room ที่จะต่อเนื่องกับเด็กเพื่อที่จะมองเห็นหน้าบ้านมาเห็นบ่อข้างๆนะคะต่อมาก็แล้วครัวจะอยู่ตรงไหนคือมันก็เหมือนแบบว่า imagine ตัวเองว่ามาอยู่ตรงนี้ด้วยเป็นอินทีเรียแล้วก็จะคิดว่าถ้าเรามาอยู่วันๆหนึ่งเราจะทำอะไรบ้างตื่นเช้ามาก็เริ่มเลยตื่นมาปุ๊บทำอะไรเปิดเพลงชงกาแฟเสร็จปุ๊บก็มานั่งกินกาแฟแล้วก็แล้วเราอยากจะนั่งกินกาแฟมูดแบบไหนล่ะเราก็ต้องอยากนั่งใกล้น้ำใช่ไหมก็เลยเป็นที่มาของตรงนี้ก็เลยกลายเป็นเซตที่จะนั่งกินกาแฟตอนเช้าสิ่งที่พี่ชอบมากเลยตอนที่เบนทำให้ก็คือเบนก็สามารถที่จะทำให้โรงนาซึ่ง represent ตัวพี่สุขเนี่ยกับวิลล่าซึ่งเป็นฝั่งพี่เนี่ยมันมาเชื่อมอยู่เป็นหลังเดียวกันโดยไม่ดูเขินเป็นบ้านสวนทั่วไปคนเราก็มักจะคิดว่าตัวบ้านจริงก็จะอยู่หลังหนึ่งเนาะแล้วก็จะมีโรงเก็บของอีกหลังหนึ่งที่สปลิตออกไปทีนี้พอมันมาอยู่ด้วยกันได้มันเลยกลายเป็นแบบว่าดูน่ารักแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเราสองคนทำกิจกรรมเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกห่างเหินหรือแตกแยกมันก็เหมือนอยู่ด้วยกันแล้วก็เชื่อมด้วยคอริดอร์ตรงกลางวันแรกยังไม่ได้ดูไซส์เลยพี่ปูเขียนแปลนกลมๆมาให้ว่าได้มีที่ดินเก่าใช่ป่ะครับแล้วก็ด้วยความว่าอยากประหยัดเรื่องการถมที่ก็เลยขุดเป็นบ่อล้อมขึ้นมาเหมือนกับอยากจะวางบ้านบนเกาะนี้แต่ไม่รู้จะวางในดิเรกชันไหนหรือยังไงเอามาปรึกษากันในวันนั้นยังไม่ได้มาดูไซส์ในวันแรกพี่สุขจะมาเล่าเรื่องว่าอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับฟาร์มนี้ให้ฟังใช่ไหมครับส่วนพี่ปูก็อยากมาชิลในสถานที่นี้ก็เลยเหมือนกับว่าเล่าความต้องการของทั้งคู่เอามาให้ผมก็เอามาคอมไบน์ตัวอาคารให้มันอยู่ด้วยกันพี่ปูจะบอก requirement ก่อนครับว่าบ้านหลังนี้จะมีอะไรบ้างห้องนั่งเล่นห้องแบบมีแพนที่เล็กๆมีห้องน้ำอะไรเงี้ยอยากมีส่วนนอนด้วยส่วนพี่สุขไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเพราะว่าแกอยากได้แค่อุปกรณ์ฟาร์มของแกก็เลยเอามารวมกันทั้งหมดเท่านั้นเองครับจริงๆทำงานกับพี่ปูเนี้ยค่อนข้างง่ายครับเพราะว่าพี่ปูเขาจะมีดิเรกชันที่แบบรู้อยู่แล้วว่าตัวเขาต้องการอะไรพี่สุรู้อยู่แล้วว่าตัวเองต้องการอะไรเราทำกันแค่ดราฟเดียวเองเหมือนกับมาปุ๊บพี่ปูชอบเลยคือเขาเรียกเวลาเราเจอโอนเนอร์ที่รู้ตัวเองชัดนะครับมันก็จะทำให้ผู้ออกแบบทำงานค่อนข้างง่ายผมรู้สึกว่าอันเนี้ยที่เนี้ยมีความสุขมากเลยในการได้ทำเพราะว่ามันเป็นอะไรที่พี่ปูก็ชอบพี่สุก็ชอบแล้วเข้ามาปุ๊บผมชอบบรรยากาศแบบเนี้ยคือบางทีการดีไซน์ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ของแพงหรือว่าแบบของที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรมีราคาอะไรเงี้ยคือการที่เอาของแบบที่มันมีไม่ได้ใช้การเอามามิกแล้วมาตอบโจทย์การใช้ชีวิตเนี่ยแล้วเขาได้อยู่บ้านแบบที่เขาชอบผมว่ามันแฮปปี้ทุกคนนะครับและอย่างที่ว่ามันพอมันเงียบมันก็มีเวลาที่เราคิดอะไรอยู่กับตัวเองเนาะอยู่กับตัวเองมันค่อนข้างได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเช่นเราได้สังเกตธรรมชาติได้สังเกตลมฟ้าอากาศเมื่อก่อนไม่เคยหรอกอยู่ในเมืองวันๆก็แบบรีบอย่างเดียวเราไม่รู้หรอกก็แบบช่วงนี้ฝนตกหนักเพราะอะไรช่วงนี้แดดออกร้อนเพราะอะไรเงี้ยน้องเอาก๋วยเตี๋ยวไก่เลี้ยวเข้ามาหน่อยเจ้านี้พี่ก็ไม่เคยลองเหมือนกันทุกทีจะมีอีกเจ้าหนึ่ง